วันนี้แอคจะพาไปบิน Business Class ของ China Southern Airlines จากซิดนีย์ไปกรุงเทพ โดยแวะเปลี่ยนเครื่องที่กวางโจว โดยเราจะเริ่มต้นที่การเคลม Tax Refund กันก่อนเลยค่ะ การเคลมพวกวิตามินของที่เป็นน้ำๆของที่หนักๆพวกช็อกโกแลตที่เราต้องการจะโหลดใต้ท้องเครื่องนะคะ ก็มาเคลมที่ตรงนี้ได้ก่อนเลยด้านล่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะหลังจากทีมอยากไปแล้วก็งงนิดนึงว่าเราซื้อของในโคซูเปอร์มาร์เก็ตนะมากกว่า$300แต่จะไปเคลมแถบเคลมไม่ได้นะเป็นของฝากให้ที่บ้านค่ะเป็นพวกวิตามินพวกช็อกโกแลตของกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันไม่ใช่แค่ว่าหนึ่ง ADN เนี่ย$300จะได้เสมอไปคือเราต้องเช็คตรงนี้ด้วยเนี่ยอย่าง GST นี้ใช่ปะมันจะมีคำว่า เราเสียค่า GST ไปเท่าไหร่ถ้ามันยังไม่ถึง27.27อ่ะก็คือยังเคลมแท็กไม่ได้ อย่างบินบางอันที่เราคิดว่ารวมไปแล้วรวมทั้งหมดมัน$300น่ะอันนี้ไม่มี GST ก็คือเป็น GST ศูนย์ก็คือไม่คิด เพราะฉะนั้นอันนี้ที่ซื้อไป$340กว่าก็คือฟาวจากไม่ถึงถือว่า GST ไม่ถึงก็เลยเคลมไม่ได้ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ที่เราแบบมีใบเสร็จเยอะๆเลยนะขอแนะนำให้ทำเป็นแบบเขาแบบนี้ทำเป็นซองไว้ก็คือแบบอันนี้เคมิดแวร์เฮาส์ใช่ป่ะมีแบบ1 2 3 4ราคาเท่าไหร่ลงไปเท่าไหร่กรอกในแอปหรือยังซึ่งวันนี้คือมีมาเยอะมาก ซึ่งในแอปพลิเคชัน TRS มันกรอกได้แค่10ใบเสร็จซึ่งเราซื้อมากกว่านั้นเราก็คือทำให้เขาตอนตรวจข้างในมันง่ายขึ้น ก็เลยทำแบบนี้ สำหรับใครที่ยังไม่มีแอป TRS นะคะ ก็เข้าไปดาวน์โหลดใน App Store ได้เลยนะคะ ดาวน์โหลดมาแล้วไว้ที่เครื่องแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวเข้าไป กรอกหมายเลขพาสปอร์ตนะคะ กรอก Invoice เข้าไปแล้วก็กรอกเกี่ยวกับ Payment Detail ด้วยว่าจะให้โอนเข้าในบัญชีไหนนะคะ ก็ง่ายๆทำก่อนไปเคลมนะคะ เสร็จแล้วก็โชว์แค่ QR Code แค่นี้ก็จะได้รับเงิน Tax Refund แล้วค่ะ และนี่คือกระเป๋าทั้งหมดของแอคในวันนี้นะคะก็ขนมาอย่างเต็มเลยแล้ววันนี้เราก็เดินทางด้วย China Southern Airlines นะคะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปเช็คอินกระเป๋านะคะซึ่งกระเป๋าวันนี้แอคได้เยอะมากเลยใบสำหรับโหลนะคะแอคได้2ใบละ32กิโลนะคะเท่ากับแอคได้64กิโลแล้วก็ขึ้นเครื่องได้อีก15กิโลถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะเสร็จแล้วจ้าใช้เวลาในการเคลมแท็กรีฟันทั้งหมดนานมาก เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังเรื่องการเคลมแท็กนะคะที่แบบใช้เวลานานมากในครั้งนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการกรอกเอกสารเข้าไปก่อนใน TRS นะคะจะเป็นแอปพลิเคชันของออสเตรเลียเขาก็คือว่าให้กรอกใบเสร็จซึ่งเขาจะมีให้สามารถกรอกได้แค่ประมาณ10 invoice เท่านั้น ซึ่งไม่ว่าคุณจะซื้อกี่ใบก็แล้วแต่ก็คือจะให้ได้แค่10 invoice ทุกๆครั้งแอดจะไม่เคยเกินเลยเพราะว่าแอดจะแบบคำนวณไว้แล้วใช่ป่ะว่าต้องประมาณนี้ก็คือจะใส่ไปเป๊ะก็คือพอเข้าไปถึงจุดที่ Tax Refund น่ะก็เอา QR Code เปิดโชว์ให้เขาแล้วก็จะเสร็จคือไวมากแล้วก็โชว์ของนิดหน่อยส่วนวิตามินก็โชว์ด้านนอกพวกของที่แบบมีมูลค่าหน่อยก็โชว์ด้านในแล้วประเด็นก็คือรอบนี้ซื้อของเยอะมากคือคิดในใจว่ายังไงมันก็เคลมได้แหละก็เลยค่อยๆซื้อเรื่อยๆมันทำให้แต่ละร้านที่แอคไปซื้ออะมันมีใบเสร็จมากกว่า1ใบอย่างโคซูเปอร์มาร์เก็ตอะมีประมาณ7-8ใบคือเยอะมากคือซื้ออย่างละนิดละหน่อยอะรวมๆกันก็คือได้$300คิดว่าเป็นของฝากเนอะเป็นพวกช็อกโกแลตขนมของกินวิตามินอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเคลมแท็กได้ใช่ไหมแล้วก็ที่อื่นๆอีกซึ่งรวมๆแล้วอะมันเกิน10ใบแน่ๆคือเยอะมากเราก็เลยทำเป็นถุงซิปล็อกเป็นเซตๆไว้อันที่มันเยอะๆเราก็คือกรอกไปแล้วแต่อันที่เกินเรายังไม่ได้กรอกเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราก็ไปแจ้งเขาที่ด้านในได้พอไปถึงจริงๆแล้วเขาบอกว่าเคลมไม่ได้ บอกทำไมเคลมไม่ได้เขาบอกก็มันให้กรอกแค่10 invoice แอลก็บอกว่าแต่ซื้อมาแล้วนะเขาบอกก็เอาของออกมีใครจะบินอีกไหมให้เคลมครั้งหน้าแอลบอกมันได้เหรอคือของเราโหลดไว้ใต้เครื่องแล้วฉันจะเคลมยังไงฉันเดินทางวันนี้
แล้วฉันจะให้คนอื่นเคลมได้ยังไงในเมื่อฉันขนมาวันนี้แล้วฉันจะเอาไปให้ที่บ้านฉันในเที่ยวบินนี้ก็เลยงงเขาก็เลยเรียกให้ซีเนียร์อีกคนเดินมาคุยเพราะว่ามันจะมีใบเสร็จที่ยังไม่ได้กรอกอีกจำนวนหนึ่งก็คือใบเสร็จที่จะเป็นแบบว่ายังไม่ได้กรอกเลยอะเขาก็เลยบอกว่างั้นเขาทำกรุ๊ปเนี่ยที่ใส่เข้าไปในซิสเต็มอะทำให้ก่อนเสร็จปุ๊บเขาก็จะลบข้อมูลและแอปก็ต้องมานั่งกรอกใหม่กรอกเองคือยืนกรอกเองตรงนั้นให้ครบทุกอันก็ก็ใช้เวลาเพราะว่าเราต้องกรอกใหม่เพราะเขาบอกว่าเขาจะไม่มีกรอกให้เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่แบบซื้อของยิบย่อยอยากจะบอกว่าซื้อเป็นของของฝากอะไรเงี้ยพยายามคิดไว้เลยว่าพยายามให้เสร็จในใบเสร็จเดียวถ้าเป็นไปได้หรือแบบ2ใบเสร็จไม่เกินเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้กรอกลงไปในซิสเต็มอะมันจะมีปัญหาเนี่ยคือ stuck อยู่ตรง tax refund เนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงนานมากเพราะว่าต้องมานั่งกรอกคือมันค่อนข้างวุ่นวายเนาะก็อันนี้ก็บอกเป็นทริคนิดๆหน่อยๆเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้จะมากรอกให้นะถ้ามันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นบิลแบบว่านิดๆหน่อยๆเขาอาจจะกรอกให้แต่ว่าของแอคซื้อยิบย่อยเยอะมากไงมันก็เลยทำให้มีปัญหานิดนึงก็อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับรอบหน้าก็จะทำให้เรารู้ว่าเดี๋ยวเวลาซื้อของค่อยซื้อทีเดียวดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาแบบรอบนี้อีกตอนนี้ก็อยู่ที่เรานะคะเดินมาถึงแล้วซึ่งค่อนข้างไกลจากเกตมากๆเลยก็ตรงนี้แอร์ก็จะมีเวลาอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงนะคะก็หาของรองท้องไปก่อนซึ่งอาหารที่มีก็ใช้ได้ก็ธรรมดาค่ะก็พอกินได้ก็มีของหวานมีสลัดมีอย่างอื่นมากมายก็จะเริ่มด้วยแชมเปญก่อนเลยตรงเนี้ยโซนต่างๆเขาก็จะมีการแบ่งเป็นสัดส่วนของที่นั่งไว้มากมายนะคะมีแบบนอนได้มีแบบว่าห้องส่วนตัวเป็นห้องแบบ quiet zone แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทานไปบ้างแล้วก็มีลักซาอันนี้ลักซาอร่อยเลยอันนี้ชอบอันนี้อร่อยหลังจากนั้นก็ได้เวลาแล้วก็จะเดินทางไปขึ้นเครื่องซึ่งเดินมาไกลจากเกตมากๆนะคะก็ต้องรีบหน่อยเพราะว่าคนอื่นเขามาต่อแถวกันหมดแล้วอันนี้แอปก็จะขึ้นทาง business class นะคะก็จะเป็น priority ก็จะเดินเข้าไปก่อนได้เลยขึ้นไปถึงเครื่องแล้วแบบตกใจมากคือเฮ้ยแอร์ยกกระเป๋าให้เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวแบบคือเกรงใจนิดนึงว่าแบบเฮ้ยยกให้เลยเหรอปกติเขาก็ไม่ค่อยยกให้เนอะก็เป็นความรับผิดชอบของเราเองที่เราแบกกระเป๋ามาเราก็ต้องแบกเองอันนี้เขาก็มายกเข้าเครื่องให้เลยแล้วก็ที่สำคัญเขาช่วยยกขึ้นเก็บ thank you ให้ so ด้วย much. You guys so nice. Thank you so much you guys so nice Thank you เห็นป่ะคือเขายกเก็บให้ด้วยงงมากแบบโอ้ขอบคุณเขามากๆเลยแล้วก็วันนี้นะคะที่นั่งที่มานั่งก็จะเป็นที่ 6H นะคะซึ่งที่ตรงเนี้ยแอคตั้งใจเลือกมากๆเพราะว่ามันเป็นที่นั่งที่สามารถเก็บสัมภาระไว้ด้านในได้ก็คือด้านชิดริมหน้าต่างนั่นเองเพราะว่ามันจะได้รู้สึกอุ่นใจปลอดภัยว่าของเรามันอยู่ด้านในไงแล้วตัวเราอยู่ด้านนอกเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะก็ในตู้นี้ก็จะเป็นน้ำดื่มวอสนะคะจากประเทศนอร์เวย์อันนี้ที่ออสเตรเลียก็มีขายทั่วไปก็ชอบอยู่ตัวนี้เป็น mineral water นะคะก็ส่วน amenity kit นะคะตัวนี้เป็นของ Calibio นะคะตัวนี้ไม่ใช่แบรนด์ลักชูเหมือนแบรนด์อื่นๆเขานะแต่เป็นแบรนด์สกินแคร์สายธรรมชาติที่มีระดับทั่วไปถึงปานกลางซึ่งประเทศจีนนะเขาทำการตลาดค่อนข้างมากเขาก็เลยถูกเลือกมาใส่ในชุด amenity ของอันนี้นะคะก็จะมีสำลีแพดมาให้นะคะแล้วก็มีแปรงหวีผมนะคะแล้วก็มีแปรงสีฟันนะคะส่วนผลิตภัณฑ์ที่เขาให้มาตัวนี้เนี่ยจะเป็น moisturizer บำรุงผิวหน้านะคะอีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็นที่อุดหูแล้วก็ที่เป็นกล่องอีกอันนึงอันนั้นก็จะเป็นลิปบาล์มนะคะก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ผ้าปิดตาประมาณนี้เลยแบรนด์นี้จะเป็นของ USA นะคะของแคลิฟอร์เนียแล้วก็จะมีหูฟังนะคะทั่วไปปกติและวันนี้ค่ะเราจะเดินทางด้วยเครื่องบิน Airbus A350 นั่นเองซึ่งที่นั่งวันนี้ก็จะเป็น121
ของแอคจะนั่งฝั่งที่เป็น1ก็คือเข้าออกสบายไม่ติดกับใครนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างชอบมากคือเป็นอีกจุดหลักๆเลยในการเลือกเวลาจะจองเครื่องบินจะดูว่า layout ซีทที่นั่งของเครื่องบินอะเป็นแบบไหนแล้วมันสะดวกสบายกับไลฟ์สไตล์ของเราที่เราชอบหรือเปล่าก็จะเป็นทางเลือกที่ดีอีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะที่นั่ง 6H นะคะก็หน้าจอสามารถปรับดึงเข้ามาหาตัวได้แล้วเมนูวันนี้อาหารก็เลือกไปเรียบร้อยแล้วของที่เขาให้มาวันนี้ก็จะมีผ้าห่มนุ่มนะคือนุ่มมากนุ่มสบายมากแล้วก็มีหมอนมาให้แล้วก็มีตัวปลั๊กมาให้ที่ปรับที่นั่งซีนะคะตรงพับแขนนี้ก็พับขึ้นพับลงได้แต่ก่อนอื่นก็คือต้องพกไปทุกครั้งเวลาขึ้นเครื่องบินก็คือขอsanitizer เบาะที่นั่งนิดนึงก่อนนะคะให้สะอาดก่อนเพื่อความสบายใจของเรา女士们、先生们，中国南方航空公司欢迎您。Ladies and gentlemen, welcome to fly with China Southern Airlines. และตอนนี้เราก็ได้เดินทางออกจากซิดนีย์ไปต่อเครื่องที่กวางโจวกันแล้วล่ะค่ะและสำหรับใครนะคะที่เดินทางแบบแอคเลยที่ต้องต่อเครื่องกับ China Southern ที่กวางโจวนะคะถ้ามีการเลย์โอเวอร์ตั้งแต่8ชั่วโมงขึ้นไปและไม่เกิน48ชั่วโมงนะคะหากบัตรโดยสารเนี่ยเข้าเงื่อนไขสายการบินก็จะจัดโรงแรมพร้อมกับรถรับส่งให้แบบฟรีๆเลยล่ะค่ะซึ่งแอคได้รับสิทธินั้นในขากลับจากกรุงเทพนะคะกลับมาซิดนีย์ด้วยเดี๋ยว EP หน้าแอคจะมาโชว์ให้ดูว่าแอคได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะคะแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะอยากให้ตรวจสอบสิทธิ์กับสายการบินล่วงหน้าก่อนนะคะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเส้นทางแล้วก็คลาสของบัตรโดยสารด้วยว่าจะได้รับสิทธิ์นั้นหรือเปล่านะคะอันนี้ก็มีหนังมากมายให้แอคดูแต่ว่าแอคเอาหนังมาเองก็คือโหลดใส่ iPad มากับ Netflix นะคะก็ดูแบบสบายเลยแล้วก็ที่สำคัญเขามีปลั๊กแบบนี้ให้ด้วยนะคะก็แนะนำเลยให้เอาปลั๊กมาเองแบบนี้จะชาร์จเร็วแล้วก็ชาร์จไวมากนะคะเพราะว่าถ้าใส่สาย USB เสียบคือชาร์จช้ามากเลยค่ะแล้ววันนี้อย่างที่แอคบอกไปข้างต้นแล้วแอคนั่งเป็น121นะคะเป็นเลเยอร์แบบนี้นะคะที่แอคนั่งเนี่ยก็จะเป็น 6H นะคะซึ่งตรงนี้มันจะมีที่เก็บของด้านในได้แอคว่าอันนี้มันเป็นคำตอบได้ดีเลยสำหรับคนที่ของเยอะแบบแอคนะคะรอแป๊บหนึ่งก็ถึงเวลาอาหารแล้วนะคะเขาก็จะแจกผ้าแบบนี้มาเช็ดมือทุกครั้งเลยนะก่อนกินอาหารก็จะมาแจกแบบนี้เลยแล้วก็แน่นอนต้องมีโค้กอาหารประจำชาติของแอคเองนะคะแล้วก็ถั่วที่เขาเอามาเสิร์ฟก็เป็นมิกซ์ถั่วมานะคะแต่ว่าเขาไม่ได้อุ่นมาให้นะน่าจะอุ่นให้เฉพาะ First Class นะคะก็อาหารจานแรกมาก็อร่อยอาหารถือว่ารสชาติดีอันนี้เป็นฟิลแบบต้มยำกุ้งซึ่งน้ำใสมากก็เอาตรงๆก็ของไทยเราก็น่าจะเข้มข้นกว่าแต่ถามว่าทานได้ไหมก็โอเคไม่แย่ค่ะต่อไปก็แชมเปญต้องเข้าแน่นอนที่สุดแชมเปญต้องเข้ารอบนี้คือจัดแชมเปญไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันมีเป็นขวดอะชอบแก้วนะแก้วสวยดีมากอาหารที่มาก็คือจะมีองเทรก่อนแล้วก็มาต่อด้วยอาหารอันนี้จะเป็นจำไม่ได้ว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นปลาแต่ก็อร่อยก็คืออาหารถือว่าอาหารเอเชียนเนาะมันทานง่ายสำหรับเราก็ชอบอาหารเอเชียนอยู่แล้วเราก็ชอบอันนี้คืออร่อยอันนี้คือทานหมดเกลี้ยงเลยเป็นอันเดียวที่แบบทานหมดเกลี้ยงคืออร่อยจริงมีทั้งมะเขือเทศเหมือนจะเป็นปลาอะไรสักอย่างค่ะก็อร่อยดีเพื่อจำเมนูไม่ได้เพราะว่าเริ่มไปละเริ่มแบบแชมเปญ3แก้วละอันนี้ก็คืออาหารให้ถือว่าอร่อยใช้ได้เลยแต่ต้มยำยังพอได้แล้วกันขอให้คำว่าพอได้แล้วกันแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีอันนี้เป็นเมนอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นบีฟนะคะน่าจะเป็นบีฟเป็นแก้มบีฟอันนี้ก็ดีแต่รู้สึกว่ามันอิ่มมากแล้วเพราะว่าตั้งแต่ที่อยู่ในเราก็ทานมาแล้วรอบหนึ่ง
ขึ้นมาบนเครื่องก็คือทานมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วก็มีไอศครีมมาอีกก็อิ่มเอาล่ะถึงเวลานอนละแต่ก่อนจะนอนเดี๋ยวขอไปเช็คห้องน้ำแป๊บหนึ่งนี่ห้องน้ำของเราห้องน้ำในโซนเราก็จะมีเฉพาะในโซนที่ business ประมาณ20กว่าคนใช้นะคะซึ่งไฟล์นี้ก็คนค่อนข้างเยอะเหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ business ทั่วไปนะคะมีกระดาษสำหรับวางที่ชักโครกค่ะปิดอันนี้ก็คือกดชักโครกนะคะน้ำมีอุ่นมีเย็นธรรมดาปกติกระดาษเช็ดมือนะคะแน่นอนเราจะไม่ใช้มือดันลงไปตรงนี้นะคะมันจะมีที่เหยียบเท้าอยู่ตรงข้างล่างตรงนั้นให้ใช้เท้าเหยียบนะเพื่อความไฮจีนนะคะแล้วก็ทิ้งลงไปแค่นี้เองตอนนี้เราเดินทางมาใกล้จะถึงกวางโจวแล้วนะคะผ่านต่างๆมากมายนั่นแหละนอนไปละตื่นมาก็มีของกินอีกแล้วอันนี้จะเป็นข้าวต้มหมูเรื่องเป็นข้าวต้มหมูนะแล้วก็พวกซาลาเปาขนมจีบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็พอทานได้แล้วพอใกล้ๆจะถึงเขาก็จะเปิดวิดีโอนี้เลยจ้าให้ออกกำลังกายซึ่งก็ไม่ได้ออกแต่ก็คือสังเกตคนข้างๆซึ่งก็น่ารักดีแลนละเรียบร้อยตอนนี้กำลังเดินทางนะคะที่จะไปทานเฟอร์ผ่านตม.อะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะก็มาเข้าเล้าอีกรอบหนึ่งอันนี้จะเป็นเล้าของ China Southern นะคะที่สนามบินที่กวางโจวนะคะซึ่งเล้าเขาค่อนข้างใหญ่นะกว้างขวางเลยแล้วก็มีโซนบาร์มีโซนนั่งธรรมดาแล้วก็มีโซนเก้าอี้นวดตรงนี้ชอบมากแล้วก็มีโซน Quiet Zone นะคะซึ่งก็คือค่อนข้างกว้างใหญ่ทีเดียวตอนนี้จะเป็นเวลาที่แบบว่าเช้ามากประมาณตี 4 ตี 5รู้สึกจะบินไปถึงประมาณตี 4 ตี 5ซึ่งช็อปต่างๆก็คือยังไม่เปิดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวขอหาอะไรรองท้องก่อนกินเล่นๆเพราะอาหารน่ะเขาก็ยังไม่เริ่มทำเสิร์ฟเต็มที่เพราะว่ามันยังเช้ามากน่าจะประมาณตี 5:45ได้นะคะตอนไปถึงก็คือจะมีของพวกเนี้ยให้ลองกินเล่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะกินเล่นรองท้องไปก่อนนิดนึงก่อนที่เขาจะเสิร์ฟอาหารจริงอย่างเต็มอันนี้ก็ถือว่ามีเยอะเหมือนกันนะถ้าเทียบกับเวลาประมาณตี 5:30ประมาณเนี้ยคือคนก็คือยังไม่ค่อยมีใครมาแต่ก่อนอื่นตรงนี้ขอแบบหยิบขนมแล้วก็ไปเก้าอี้นวดก่อนเก้าอี้นวดที่นี่อยากจะบอกว่าชอบมากเพราะว่านี่เขามีถุงเท้าให้ก็คือเพื่อความไฮจีนก็ใส่ถุงเท้าแล้วมาลงนั่งเก้าอี้นวดตอนแรกไม่รู้ว่าเปิดยังไงแต่จริงๆคือเราต้องมี WeChat ก็ใช้ WeChat สแกนไปที่หน้าจอคอมเห็นจออันนั้นไหมนั่นแหละใช้ WeChat สแกนก็มันก็จะออโตเมติกเลย15 นาทีแล้วก็สามารถเลือกโหมดได้เลยนะคะว่าอยากได้ข้อบาอะไรหรืออยากเป็นรีแลกซ์หรืออยากให้ทุบหนักๆตรงไหนก็สามารถกดเซตไปที่โปรแกรมตรงนี้ได้เลยพอ15 นาทีปุ๊บมันจะตัดเราก็สามารถสแกนและนวดใหม่ได้ตอนนี้ได้เวลาอาหารแล้วคนกำลังเยอะเลยก็ไม่ได้ถ่ายช่วงคนเยอะมานะคะจะมีไลน์อาหารต่างๆมากมายก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะออกจากตรงนี้กันได้แล้วนะคะนี่เป็นห้องเด็กแล้วก็อันนี้เป็นทางเดินไปห้องน้ำนะคะหลังจากนั้นเราจะลงไปข้างล่างกันเพราะว่าตอนนี้ Duty Free เปิดแล้วค่ะร้านต่างๆตอนนี้ก็เปิดแล้วประมาณ 7 โมงกว่าๆนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินไปดูในพวกขนมก่อนจะมีร้านเล็กๆต่างๆมากมายจะมีพวกขนมแปลกๆที่ยังไม่เห็นที่ออสเตรเลียหรือก็ยังไม่เห็นที่เมืองไทยนะก็จะเป็นอันนี้จะเป็นแมวน้อยๆแล้วก็เป็นพวกกล่องใบบล็อกพวกแพนด้าอะไรเงี้ยจะเป็นซิกเนเจอร์ของเขานี่พวกขนมยี่ห้อพวกนี้นะก็คือเป็นของจีนนะคะแล้วก็เป็นพวกนี่เลยป๊อกกี้รสลิ้นจี่แล้วก็มีเพลสนะคะรสต่างๆมากมายที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรสชาติอะไรเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ซื้อมาลองนะคะว่าเดี๋ยวถ้าคราวหน้ามีโอกาสอาจจะซื้อมาลองดูแล้วก็มีโซนของเครื่องสำอางนะคะตรงนี้จะเป็น buy to get ลด 15% นะคะก็โดนเคเดโปโปเต้ตกไปเคเดโปโปเต้เนี่ยไปทุกครั้งซื้อทุกครั้งเพราะว่าที่นี่ถูกได้เวลาแล้วค่ะก็จะขึ้นชัตเตอร์บัสนะคะไปที่เครื่องบินซึ่งสำหรับBusiness Class มี3คนเท่านั้นมี4ซีทแต่มี3คนตอนแรกก็รู้สึกแบบ VIP มากเลยจนกระทั่ง
ขับรถมาจอดอยู่ตรงบันได แล้วก็คือต้องแบกกระเป๋า15กิโลนั้นรับผิดชอบเองจ้ะแบกขึ้นเองมือหนึ่งถือกระเป๋า15กิโลอีกมือหนึ่งถือกระเป๋า carry on อีก1อันสนุกเลยทีนี้ขนขึ้นไปเลยเลิศเลยล่ะคราวเนี้ยพอขึ้นไปถึงเสร็จปุ๊บพนักงานบอกว่า wait here โอเคเขาไม่ให้เดินก็รอแป๊บหนึ่งก็ในที่สุดก็จะได้เดินทางเข้าไปตรงนั้นแล้วตอนก่อนที่จะมาตรงเกตโชคดีมากเขาเปลี่ยนเกตแล้วเขาก็ไม่ได้แจ้งให้เราทราบเนาะก็คือไปนั่งรอตรงเกตแล้วอะแล้วก็เห็นตรงเกตเราอะคนเข้าไปแล้วแต่พอมองป้ายมันไม่ใช่นี่นาเวลามันไม่ใช่และปลายทางก็ไม่ใช่กรุงเทพทางที่บนบอร์ดมันโชว์แบบนั้นเราก็เลยลองเดินไปดูแล้วก็ไปถามเขาว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่อ้าวงงละยังไงก็เลยเดินไปอีกฝั่งหนึ่งใช่อันนี้หรือเปล่าเขาบอกอันนี้เป็นกรุงเทพไปทางนู้นคือเขาเปลี่ยนเกตเนาะก็ยังไงก็ไม่รู้ก็ไม่ได้บอกกล่าวกันโชคดีมากที่คอยเช็คตลอดไม่งั้นงงละอาจจะตกเครื่องได้ตอนนี้มาถึงที่นั่งแล้วนะคะก็โชคดีนะคะได้นั่งแบบว่าฝั่งขวาเลือกฝั่งขวาเหมือนเดิมชอบนั่งไม่รู้ยังไงชอบนั่งฝั่งนี้ก็ที่นั่ง BC ของเครื่องนี้ก็จะมีประมาณ4ที่นั่งผู้โดยสารก็มีอยู่แค่3คนด้านหน้านะคะก็นั่งแค่ประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆไม่นานเครื่องนี้ก็จะเป็น Airbus 321นะคะมี Business 4ที่นั่งที่เหลือก็จะเป็น Eco หมดเลยก็กินอีกแล้วค่ะถึงกรุงเทพแล้วค่ะโชคดีมากนะคะก็เหมือน priority มากตรงนี้แถวคนไทยไม่มีเลยนะคะเดินตรงทะลุทะลวงได้เลยส่วนด้านซ้ายจะเป็นต่างชาติที่รอกันอยู่รับรองเป็นพันคนดูจากกระเป๋านะคะอันนี้ก็คือรอหมดเลยสำหรับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาวันนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า EP หน้าแน่นอนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะเจอกันใหม่ EP 2 กับการ layover ที่กวางโจว9ชั่วโมงพร้อมกับโรงแรมฟรีค่ะ